จากตารางข้อมูลด้านซ้ายมือนะครับผมต้องการ transform ข้อมูลให้กลายเป็นตารางด้านขวามือ2ตารางนะฮะตารางแรกนะฮะตารางนี้ลักษณะการ transform ก็คือเราจะเอาข้อมูลของเซลล์ไทป์ที่เป็น domestic แล้วก็ export ตรงนี้ครับย้ายขึ้นมาเป็นหัวตารางลักษณะนี้ แล้วก็ข้อมูลนะครับเราจะซ้ำเข้าไปอย่างเช่นตัวนี้เป็นฟรุตแล้วก็แอปเปิลฟรุตกับแอปเปิลอยู่ตรงนี้นะครับของ Domestic มีทั้งหมด100ก็เอา100มาใส่แล้วก็ของ Export มีอยู่33ก็เอา33มาใส่ตรงนี้นะครับส่วนโจทย์ที่2นะครับเราจะทำเป็นตารางนี้นะครับ โดยที่เราจะเอาคอลัมน์กรุ๊ปนะครับซึ่งมีข้อมูล Fruit และ Vegetable ตรงเนี้ยย้ายกลับขึ้นมากลายเป็นชื่อคอลัมน์แล้วก็ข้อมูล Cell Type ครับซึ่งมี Domestic และ Export เอามาไว้ตรงนี้นะฮะจากนั้นเราจะ count Product อย่าง Domestic ที่เป็น Fruit มี3รายการก็คือตรงนี้เราก็จะ count เป็น3ผมโหลดข้อมูลเข้ามาอยู่ใน Power Query แล้วนะครับคำสั่งที่เราจะใช้ก็คือคำสั่ง pivot column นะครับวิธีทำนะครับเราจะไปที่ transform แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี pivot column อยู่ทีนี้ตารางแรกนะครับที่เราต้องการทำก็คือเราต้องการจะพลิกตารางก็คือคอลัมน์นี้นะฮะโดยเอาค่า domestic แล้วก็ export ขึ้นไปอยู่เป็นชื่อคอลัมน์ดังนั้นเราต้องเลือกคอลัมน์ก่อนนะครับแบบนี้แล้วก็ไปที่ transform แล้วก็ pivot column ตรงนี้นะครับมันจะบอกว่า use the name in column แล้วก็ชื่อ cell type ก็คือคอลัมน์ที่เราเลือกไว้นะครับ create new column จากนั้นให้เราเลือกต่อว่าข้อมูลที่เราต้องการใส่ในคอลัมน์เนี่ยครับเป็น value เนี่ยเราต้องการเอาข้อมูลจากคอลัมน์ไหนเราต้องการ sum จากคอลัมน์ quantity เราเลือกคอลัมน์ quantity ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมี advanced option นะครับกดเข้าไปดูมันก็จะมีแถบให้เลือกนะครับเราสามารถเลือก sum ได้แล้วก็มันก็จะมีข้อมูลอื่นๆให้เราเลือกด้วยอย่างเช่นหาค่า min ค่า max ค่า average หรือว่าจะไม่ aggregate ก็ตามนะฮะเคสนี้เดี๋ยวเราเลือก sum ก่อนนะครับผมกดโอเค ข้อมูลก็จะได้มาครับเป็นชื่อ domestic แล้วก็ export อยู่ที่หัวคอลัมน์นะครับแล้วก็ข้อมูลก็จะถูกซ้ำเอาไว้ตามแต่ละบรรทัดลักษณะนี้เคสที่2นะครับเราจะสร้างคอลัมน์ใหม่โดยใช้ข้อมูลจากคอลัมน์ชื่อ group นะครับคอลัมน์ใหม่จะมี fruit แล้วก็ vegetable ขึ้นมาเป็นชื่อคอลัมน์อยู่ลักษณะตรงนี้นะฮะจากนั้นเราจะกรุ๊ป Domestic กับ Export นะครับเป็น2กลุ่มแล้วจะเขาว่า Domestic มี Food อยู่จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ Domestic มี Vegetable อยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับอันดับแรกผมลบคอลัมน์ Quantity ออกไปก่อนนะครับผมคลิกขวาแล้วก็ Remove เราต้องการ Pivot Column Group ขึ้นไปเป็นคอลัมน์ใหม่นะครับผมเลือกคอลัมน์ Group แล้วก็ไปที่ Transform แล้วก็ Pivot Column จากนั้นนะครับไปที่ Advanced Option ตรงนี้นะครับเราจะเลือกเป็น Count ผมเลือกเป็น Count All ตรงนี้นะครับแล้วก็กดโอเคเราก็จะได้ข้อมูลแล้วครับว่า Domestic ที่เป็น Fruit มีข้อมูลทั้งหมด3ข้อมูลแล้วก็ Domestic ที่เป็น Vegetable จะมี6ข้อมูลลักษณะนี้เคสที่3ของการ Pivot Column นะครับเราจะ transform ข้อมูลให้กลายเป็นตารางสีเขียวตารางนี้นะครับโดยที่ข้อมูลเกรด
ตรงนี้นะครับจะกระจายมาอยู่ในส่วนนี้แล้วก็ชื่อคอลัมน์นะครับจะเอามาจากเซลล์ไทป์เป็น domestic แล้วก็ export แบบนี้วิธีทำนะครับไม่ยากเหมือนเดิมก็คือเราเลือกคอลัมน์ที่ต้องการเอาข้อมูลในคอลัมน์นั้นไปสร้างเป็นชื่อคอลัมน์ใหม่ในที่นี้ก็คือเซลล์ไทป์นะครับจากนั้นเราไปที่ transform แล้วก็เลือก pivot column ตรงนี้ครับ value column เราต้องการใช้คอลัมน์ชื่อเกรดเป็นตัวแสดงผลนะครับจากนั้นที่ advanced option ให้เราเลือก non aggregate ตรงนี้นะครับกดโอเคเราก็จะได้ข้อมูลส่วนนี้นะครับตามที่เราต้องการแล้วเรามาดูข้อควรระวังของการ unpivot column โดยการใช้ aggregate กันครับจากข้อมูลคอลัมน์นี้นะครับมี Apple ซ้ำอยู่แล้วก็ Domestic ซ้ำอยู่ซึ่งมี2เกรดก็คือ Gold กับ Silver เราลอง Pivot Column กันครับผมเลือกที่คอลัมน์ Cell Type ไปที่ Transform แล้วก็ Pivot Column ตรงนี้นะครับผมเลือกเป็น Value Column เป็นเกรดและผมเลือก Don't Aggregate กดโอเคปรากฏว่าข้อมูลตรงนี้ Error ครับมัน Error ที่ Apple และ Domestic ถามว่าทำไมมันเกิด Error ขึ้นมาเราย้อนกลับมาดูครับ Apple และ Domestic นะครับมันมี2ข้อมูลก็คือ Gold กับ Silver ดังนั้นคอลัมน์นี้นะครับมันต้องโชว์ข้อมูลก็คือ Gold แล้วก็ Silver ต่อกันลักษณะนี้ซึ่งมันมี2ข้อมูลไม่ได้เพราะว่าเราสั่งให้มันไม่ aggregate นะฮะมันก็เลยเกิด error ขึ้นมาดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือการทำ pivot column โดยการใช้ dot aggregate นะครับข้อมูลเวลา unpivot เสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลในคอลัมน์นี้นะครับมันต้องมีค่าเดียวในแต่ละช่องมันไม่สามารถเชื่อมด้วยคอมมาแล้วกลายเป็น2ค่าได้